สวัสดีครับติ่งเทวายครับวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาพบกับ MPV ตัวล่าสุดจากทางค่าย Zeekr นะครับถัดมาจากความสำเร็จของ Zeekr 001 ตัวนี้ก็คือ Zeekr 009 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมตัวนี้ชาวจีนถึงให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับมันเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ Zeekr แบรนด์น้องใหม่ในเครือจีลี่ที่ไม่ธรรมดากับรถรุ่นแรก Zeekr 001 Sport Station Wagon สุดแรงที่ทำยอดขายรวมไปกว่า 60,000 คันในปีนี้และถือเป็นรุ่นแรกที่ทำยอดส่งมอบต่อเดือนได้เกิน 10,000 คันในกลุ่มรถที่มีรุ่นที่ราคาเริ่มต้นเกิน 300,000 หยวนวันนี้มาดูรถรุ่นที่ 2 ของทางค่ายกันครับ Zeekr 009 Zeekr 009 เป็น MPV สุดหรูจากทางค่ายตัวรถมีความยาว 5,209 มิลลิเมตรพร้อมฐานล้อ 3,205 มิลลิเมตรกว้าง 2,024 มิลลิเมตรและสูง 1,848 มิลลิเมตรดูจากขนาดแล้วก็ใหญ่กว่าอันพาดหน่อยหนึ่งครับมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยคือรุ่น V และรุ่น Mi โดยที่ต่างกันเฉพาะขนาดความจุของแบตเตอรี่และออปชั่นของล้อที่เลือกได้อย่างอื่นจะเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นโดยใช้แบตเตอรี่แบบเซลล์ 2 Pack 3.0 รุ่นใหม่ของ CATL รุ่น V ใช้แบตเตอรี่ขนาด 116 กิโลวัตต์อเวอร์วิ่งได้ 702 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่นมีใช้แบตเตอรี่ขนาด 140 กิโลวัตต์อเวอร์วิ่งได้ 822 กิโลเมตรตามมาตรฐานเดียวกันดูกันที่พอร์ตชาร์จนะครับพอร์ตชาร์จตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนกับ Zeekr 001 นะครับก็คือจะเป็นพอร์ตแบบ GBAC นะครับแล้วตัวนี้สามารถที่จะส่งไฟออกมาเป็น VTL ได้เหมือนกันนะครับ 6.6 กิโลวัตต์แต่จะต้องมีอะแดปเตอร์มาเสียบตรงนี้นะกดปิดทางนี้นะครับและสำหรับการชาร์จไวนะครับพอร์ตชาร์จไวจะอยู่ด้านหลังของตัวรถนะครับซีกซ้ายด้านหน้าจะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ AC ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น GB แบบ DC นะฮะซึ่งรองรับกำลังการชาร์จได้มากสุดที่ 360 กิโลวัตต์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะชาร์จจาก 10% ไปจนถึง 80% เนี่ยได้ภายใน 28 นาทีเท่านั้นนะครับโหดไหมมีระบบปั๊มความร้อนเพื่อประสิทธิภาพในการควบคุมอุณหภูมิและจัดการพลังงานโดยเฉพาะในฤดูหนาว Zeekr 009 ใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนหน้าหลังแต่ละตัวส่งกำลัง 200 กิโลวัตต์และแรงบิด 343 นิวตันเมตรทำให้ส่งกำลังรวม 400 กิโลวัตต์หรือ 544 แรงม้าและแรงบิดรวมที่ 686 นิวตันเมตรเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 4.5 วินาทีอย่างที่เห็นในตัวอย่างเมื่อต้นคลิปนะครับและทำความเร็วสูงสุดที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ช่วงล่างด้านหน้าดับเบิลวิชโบนด้านหลังมัลติลิงก์อิสระ 5 จุดพร้อมการปรับระดับความสูงได้มาพร้อมล้ออลูมิเนียมขนาด 19 นิ้วและยาง 255/50 R19 โดยรุ่น V สามารถเลือกเปลี่ยนเป็นล้อขนาด 20 นิ้วและยาง 265/45 R20 ได้ในส่วนของงานดีไซน์ก็ดูล้ำเหมือนหลุดมาจากโลกอนาคตกระจังหน้าพร้อมไฟ LED กว่า 154 ดวงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกระโปรงหน้านะครับดึง2ครั้งนะฮะกระโปรงหน้าก็จะเปิดขึ้นมานะฮะตัวนี้นะครับฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะสามารถค้างได้ด้วยตัวเองนะครับแลชดับเบิลแลช2ข้างนะครับไม่ที่อยู่ตรงกลางแล้วคราวนี้จะเป็นแลช2ข้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ครับมาดูใกล้ๆเลยฮะซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะเก็บป้ายฉุกเฉินแล้วก็ปั๊มนะครับสามารถเก็บของอย่างอื่นได้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะฮะใครที่ชอบที่จะเก็บพวกสายชาร์จเนี่ยก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เราเติมน้ำล้างกระจกนั่นเองนะฮะจะเป็นการปิดซีลทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดจะเป็นการปิดแล้วก็มีที่เก็บของอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น MPV ที่มีที่เก็บของในฟรังก์แล้วนะฮะก็จะเหมือนกันกับ Zeekr 001 ซึ่งก็จะมีพื้นที่เก็บของภายในฟรังก์เหมือนกันนะครับตรงนี้ถือว่าจัดพื้นที่มาได้เยี่ยมเลยปิดนะครับวางลงแล้วกดตรงแลชทั้ง2ข้างนะฮะมันก็จะปิดล็อกอย่างนี้นะฮะเยี่ยมไปเลยและแนวไฟท้ายคริสตัลไลท์ที่ยาวกว่า 1.76 เมตรด้วยไฟ LED กว่า 402 ดวงพื้นที่จุดสัมภาระท้ายรถ 376 ลิตรไปจนถึง 2,979 ลิตรเมื่อพับที่นั่งแถว 3 ลงส่วนฝากระโปรงท้ายนะครับก็เป็นฝากระโปรงท้ายไฟฟ้านะฮะตรงนี้จะมีกล้อง2ตัวนะฮะกล้องส่องตอนจอดรถแล้วก็กล้องส่องหลังเวลาขับขี่นะฮะ
ดี๋ยวผมจะมายืนให้ดูนะนี่นะครับก็คือฝาเนี่ยเปิดขึ้นมาผมเอามาเป็นร่มกันฝนได้เลยนะฉะนั้นถ้าเกิดฝนตกเนี่ยเปิดฝาท้ายตรงนี้มาก็สามารถนั่งชิวๆตรงนี้ได้นะครับไม่เปียกนะฮะตอนนี้เราก็เก็บของกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพามาดูพื้นที่ข้างในนะฮะมาดูกันเลยว่าเขาจัดพื้นที่กันยังไงนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีตะขอไว้แขวนพวกถุงหรืออะไรเงี้ยที่มีน้ำหนักไม่เกิน5กิโลกรัมฉะนั้นคุณสามารถแขวนได้ตรงนี้เหมือนกันครับเวลาไม่มีน้ำหนักมันก็จะปิดเข้าไปตรงนี้จะมีช่อง12โวลต์180วัตต์หรือ15แอมป์นะฮะมีช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับด้านล่างจะเป็นสปีกเกอร์ทั้ง2ด้านตอนล่างเนี่ยจะมีแผ่นปิดนะครับซึ่งภายใต้แผ่นปิดก็จะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับจริงๆไอ้ป้ายฉุกเฉินเนี่ยสามารถมาวางตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่ถ้าสะดวกหน่อยก็ไว้ด้านหน้าก็ได้เพราะมัน access ง่ายนะปั๊มอะไรพวกนี้ก็วางได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับหรือจะวาง portable charger ก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเลื่อนลงระดับไม่ได้ละมันก็จะเป็นระดับเดียวนะครับถ้าเกิดมีวัตถุกีดขวางนะครับมันก็จะดันขึ้นเหมือนเดิมนะฉะนั้นมันจะไม่หนีบคุณนะครับเนี่ยเดี๋ยวปิดให้ดูนะฮะปิดนะครับผมมายืนค้างตรงนี้นะมันก็จะกันเผื่อเวลามีเด็กๆหรือมีวัตถุกีดขวางมาวางตรงทางที่มันจะปิดประตูท้ายนะครับการออกแบบเสาเอคู่และแนวกระจกหน้าที่ทำหน้าที่ลดแรงต้านของอากาศทำให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเพียง 0.27 ซึ่งดีกว่า SUV หลายรุ่นและเสา B, C และ D ที่ถูกซ่อนอย่างกลมกลืนทำให้ Seeker 009 มีหลังคาที่แข็งแรงและรับน้ำหนักได้เกือบ 13 ตันพร้อมโครงสร้างที่แข็งแรงและปลอดภัยทั้งคันบริเวณซุ้มล้อหลังใช้โครงอลูมิเนียมชิ้นเดียวยาว 1.4 เมตรกว้าง 1.6 เมตรทำให้ทนต่อการเสียรูปหากเกิดการชนเพิ่มขึ้น 16% และทนต่อแรงบิดเพิ่มขึ้นอีก 11%ซึ่งโครงสร้างโดยรวมสามารถทนแรงบิดได้ถึง 36,450 นิวตันเมตรต่อองศาถือว่ามากที่สุดหากเทียบกับ MPV รุ่นอื่นๆพร้อมม่านอากาศคลุมด้านหน้าและด้านหลังปริมาตร 70 ลิตร ยาว 2.7 เมตรป้องกันผู้โดยสารหากเกิดการชนหรือการพลิกคว่ำประตูบานเลื่อนไฟฟ้าด้านข้างที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากขึ้นได้รับการเสริมความแข็งแกร่งและยังติดตั้งเทคโนโลยีปลดล็อกประตูฉุกเฉินเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่ไม่สามารถเปิดประตูในกรณีฉุกเฉินและโครงสร้างป้องกันการชนกันของแบตเตอรี่ด้วยคานป้องกันการชนด้านข้างทำจากโครงอลูมิเนียมขนาดรวม133มิลลิเมตรที่ดูดซับพลังงานหลายชั้นซึ่งจะกันกระแทกแบตเตอรี่ทีละชั้นเมื่อถูกกระแทกและช่วยกระจายความร้อนโดยไม่เกิดไฟไหม้และภายในที่หรูหราด้วยหนังนับป้าแบบพิเศษมีความนุ่มมากขึ้น 30% เมื่อเทียบกับหนังนับป้าทั่วไปเบาะหน้าและเบาะแถว 2 มาพร้อมระบบนวดระบายอากาศทำความร้อนและมีการจดจำตำแหน่งที่นั่งแถว 2 มาพร้อมโต๊ะพับได้พร้อมใช้ในการทำงานหรืออ่านหนังสือและอื่นๆซึ่งรุ่นนี้ทำการเก็บเสียงได้ดีมากครับที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงรบกวนมีเพียง 64.5 เดซิเบลซึ่งดีที่สุดเมื่อเทียบ MPV รุ่นอื่นๆเบาะแถว3ของเขานะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะมันสามารถปรับเอนไปได้180องศาเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เลื่อนเบาะแถว2ไปหน้าสุดนะจริงๆมันเลื่อนไปข้างหน้าได้อีกนิดหนึ่งนะแต่ว่าพอดีผมเอาของตรงนี้ไปไว้ข้างหน้านะมันก็เลยเลื่อนไปไม่ได้ละนะครับทีนี้ถ้าผมมานั่งเบาะตอน3เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเวลาเราไปเที่ยวไปแคมปิ้งเนี่ยนอนงีบกันได้เลย2คนไม่มีปัญหานะครับเนี่ยฮะจะเหมือนกับเรานั่งเครื่องบิน First Class ที่แบบเอนเบาะไปได้เรียบสุดนะครับคือช่วงขาเนี่ยมันไม่ได้เรียบไปกับช่วงลำตัวก็จริงแต่ว่ามันนอนยืดขาได้เต็มที่เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าทำพื้นที่ออกมาได้เยี่ยมมากเลยนะโดยที่ไม่ต้องแบบพับเบาะไปด้านหน้าเพราะตรงนี้เนี่ยฮะเบาะตอน3ถ้าเกิดเราพับมาด้านหน้ามันจะมีขอบตอนท้ายเล็กน้อยนะครับฉะนั้นเวลาจะนอนจะงีบเนี่ยเราเอนเบาะไปด้านหลังแล้วก็นอนงีบได้สบายกว่านะฮะด้านหลังเบาะนะครับจะมีสลักให้ดึงนะแล้วก็สามารถดึงขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็จะสะดวกนะเพราะว่ามันเป็นสายเลยมันไม่ต้องเอื้อมเข้าไปหยิบนะมันเป็นสายดึงนี้ได้เลยสะดวกดีนะฮะแล้วสามารถที่จะพับได้ลักษณะนี้นะทั้ง2ด้านเลยฉะนั้นเบาะก็สามารถที่จะเอนมาด้านหลังหรือว่าพับไปด้านหน้าได้ทั้งคู่นะฮะเพียงแต่ว่าตรงนี้มันจะมีมุมฉะนั้นถ้าเกิดจะนอนจะอะไรเงี้ยให้เอนเบาะมาด้านหลังแล้วนอนจะดีกว่ามันจะสะดวกกว่านะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของทั่วไปอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะฮะและทีนี้นะครับถ้าเกิดผมปรับเป็นที่นั่งปกตินะฮะอันนี้คือมุมตั้งสุดละ
ก็จะรู้สึกชันเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดจะเอนเนี่ยก็สามารถเอนได้นะตัวนี้ผมเอนไป1ระดับแล้วซึ่งเอนเป็น1ระดับเนี่ยนั่งมันก็จะสบายขึ้นมาหน่อยแต่ถึงแม้ว่ามันจะชันสุดเนี่ยมันก็ยังโอเคนะอย่างนี้นะครับก็สามารถปรับระดับความสูงของที่รองศีรษะได้นะก็ประมาณนี้นะฮะขึ้นอยู่กับเก้าอี้แถว2แต่ตอนนี้ผมเลื่อนไปหน้าสุดเลยถ้าเกิดผมเลื่อนมาหลังสุดหน่อยนะตอนนี้ตำแหน่งเป็นที่นั่งปกติของแถว2นะฮะเล็กรูมตอน3เนี่ยผมนั่งแบบสบายๆนะมันก็จะติดพอดีแต่ว่ายังไม่ได้ชนจนแบบดันนะครับก็คือยังนั่งโอเคอยู่นะเฮดรูมเนี่ยในตำแหน่งที่เบาะชันสุดเฮดรูมผมเหลือประมาณ2กำปั้นได้เลยนะด้านบนเนี่ยความเป็น MPV ของมันก็คือค่อนข้างจะเรียบนะขนานกับแนวพื้นไปฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเฮดรูมเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะนั่งสบายเลยนะด้านหลังเนี่ยมีช่องชาร์จให้นะฮะมีที่วางโทรศัพท์มือถือก็วางโทรศัพท์มือถือแล้วก็ชาร์จไปด้วยในตัวได้ที่วางแก้ว1ใบนะฝั่งละใบนะครับแล้วก็สามารถปรับแอร์แล้วก็เปิดปิดแอร์ได้จากแถว3เหมือนกันนะฮะช่องแอร์ก็มีมาให้มีไฟมาให้นะฮะแบบสัมผัสนะครับลวดลายการตกแต่งตรงเนี้ยนะแพทเทิร์นเขาจะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นคมนะฮะถ้าดูจากโลโก้ซีเคอร์ก็จะมีความเป็นเหลี่ยมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมตัดกันเนี่ยนะสวยงามดูทันสมัยดีนะฮะลำโพงของ Yamaha เนี่ยรอบคันเลยนะครับหนังบุมาอย่างดีการผลิตนี่ถือว่าดีเลยนะเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งตอน2กันบ้างว่าเป็นไงบ้างนะครับที่นั่งตอน2นะครับถ้าเกิดเราจะเลื่อนให้ผู้โดยสารตอน3เนี่ยเข้าไปเรากดตรงนี้นะครับมันก็จะเลื่อนไปข้างหน้าซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่ผมเลื่อนมาแล้วก็เดินเข้าไปในที่นั่งตอน3ได้นะขึ้นมาแล้วนั่งได้เลยนะสะดวกมากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสามารถเข้าไปแล้วนั่งที่นั่งแถว3ได้เลยคราวนี้เรามาดูว่าแถว2เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะสังเกตนะถอยเข้าไปเนี่ยจะช้านะแต่ว่าเวลาเราเปิดเนี่ยจะค่อนข้างเร็วนะเนี่ยเวลาเราจะขึ้นมันจะเลื่อนให้เร็วหน่อยแต่เวลาเราขึ้นไปนั่งแล้วเวลาเรากดปิดเนี่ยมันจะช้าลงนะฮะเนี่ยสปีดตอนที่เลื่อนเบาะเข้าไปในตำแหน่งที่ปิดแล้วเนี่ยมันจะช้ากว่าตอนที่เราเปิดนะครับเดี๋ยวเรามานั่งแถว2กันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นตำแหน่ง default นะครับก็คือเป็นตำแหน่งทั่วไปเลยผมเห็นว่า leg room ผมเนี่ยเกือบจะ1 ศอกนะครับเกือบจะ1 ศอกความเป็น MPV เนี่ยทำให้พื้นที่ภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างเยอะตั้งแต่แถว2ไปจนถึงแถว3เลยนะตรงนี้พื้นที่การใช้สอยเนี่ย MPV ผมถือว่าตัวนี้ทำมาค่อนข้างกว้างเลยนะแล้วก็นั่งได้สบายมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยที่นั่งก็จะนั่งสบายนะฮะขนาดเฮดรูมของแถว3เนี่ยมี2กำปั้นใช่ไหมครับแถว2นี้ก็เกือบศอกคือมันเฮดรูมเล็กรูมของ MPV ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยสูงแค่172นะครับฉะนั้นมานั่งใน MPV ก็จะรู้สึกว่ามันเยอะกว้างมากๆพื้นที่แบบเยอะมากๆนะฮะอันนี้ต้องถือว่าแบบใครที่ชอบลักษณะความโองโถงภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยมานั่งใน MPV น่าจะติดใจทั้งนั้นนะครับตรงนี้ถ้ากดแล้วเลื่อนเนี่ยมันจะเป็นแผงควบคุมต่างๆซึ่งใช้ควบคุมในการปรับนะเราสามารถปรับที่นั่งจากปุ่มควบคุมตรงนี้ได้หมดนะจะเอนนอนเลยก็สามารถกดปุ่มเดียวนะฮะกดปุ่มเดียวสามารถที่จะเอนเห็นไหมครับมันก็จะมีที่รองน่องนะครับแล้วก็ที่รองช่วงน่องเนี่ยแล้วก็ต้นขาเนี่ยยืดออกมารองรับส่วนขาของคุณนะครับแล้วคุณสามารถเอนนอนได้เลยนะฮะแถว2นี้จะไม่ได้เอนแบบเรียบไปเลยนะครับก็จะเอนในลักษณะที่นั่งสบายๆนะครับถ้านั่งทางไกลอย่างเงี้ยเราสามารถนั่งในตำแหน่งเนี้ยแล้วนั่งชิวๆนั่งยาวๆได้เลยนะเวลาจอดแล้วเนี่ยก็สามารถนั่งงีบได้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าจะนอนเลยเนี่ยอยากจะเอนเรียบไปเลยก็ต้องเลื่อนเบาะตัวแถว2เนี่ยไปด้านหน้าแล้วก็เอนเบาะแถว3ให้มันเรียบไปจะได้นอนแบบเรียบได้นะฮะแต่ถ้าใครชอบงีบสไตล์แบบไม่ต้องเอนแบบราบเลยเนี่ยเบาะตอน2เนี่ยก็ทำได้ดีมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีอารมณ์เหมือนกับ Neo ES8 นะฮะที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยจะมี Queen Seat ใช่ไหมครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยมีแบบในที่นั่งตอน2ทั้ง2ตัวเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับมุมเอนได้นะฮะแล้วก็สามารถจดจำตำแหน่งแล้วก็จดจำค่าแต่งตั้งต่างๆได้นะครับสามารถเป่าลมได้นะแล้วก็ทำความร้อนได้ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการปรับที่รองน่องตรงนี้นะฮะสามารถควบคุมเสียงเนี่ยกดปุ่มนี้แล้วสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ปุ่มเมื่อกี้ก็คือเป็นปุ่มที่เรากดแล้วทำให้เอนนอนไปได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือปุ่มกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมคือแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นการสั่งให้นวดนั่นเองนะตอนนี้มันกำลังทุบหลังผมอยู่เป็นอารมณ์แบบบีบหลังนะฮะ1 2 3 4 5มีอยู่5โหมดนะครับสรุปโหมดในการนวดมี5โหมดด้วยกันนะอันนี้ก็จะเป็นการปรับน้ำหนักนะฮะปิดนะครับถือว่าจัดเต็มเลยทุกอย่างนะฮะในที่นั่งแถว2สำหรับการควบคุมจากภายในนะครับจะเห็นได้ว่าด้านข้างของประตูนะฮะตรงนี้จะมีไดออลนะคุณสามารถสลับสับเปลี่ยนขึ้นไปดูโหมดการควบคุมต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอร์ในช่องที่2นะครับการปรับพัดลมนะฮะทิศทางนะครับก็สามารถปรับได้ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะเปิดได้นะเปิดปิดได้ตรงนี้ก็สามารถปรับว่าเราจะให้แอร์เป่าที่หน้าที่เท้าหรือว่าตำแหน่งอื่นๆได้นะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มอันล็อกนะครับตรงนี้สามารถควบคุมการเปิดปิดของหน้าต่างได้นะแล้วก็ตัวม่านซันรูฟด้านบนนะเปิดปิดจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะนี่ปุ่มนี้ก็จะเป็นการควบคุมหน้าต่างนะครับและปุ่มนี้ก็จะเป็นการควบคุมหน้าต่างของอีกฝั่งตรงนี้เป็นการควบคุมหน้าต่างทั้ง2ด้านนั่นแหละนะแล้วประตูอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถควบคุมหน้าต่างได้เหมือนกันเปิดประตูก็สามารถกดเปิดปิดได้จากตรงนี้นะฮะข้างบนคือปิดข้างล่างคือเปิดนะฮะแล้วตรงนี้ก็มีที่จับนะฮะเหมาะสำหรับการที่ผู้สูงอายุจะขึ้นรถอะไรเงี้ยก็สามารถจับแล้วก็ดึงตัวขึ้นมาได้นะฮะก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้เหมือนกับ MPV ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้จริงๆนะครับปิดซึ่งการปิดเนี่ยคุณสามารถมาขยับเปิดปิดตรงนี้ได้เหมือนกันฮะตัวนี้จะเป็นด้ามเปิดปิดประตูหรือใช้ปุ่มควบคุมก็ได้นะครับที่นั่งแถว2ทั้งคู่มาพร้อมโต๊ะที่พับได้และสามารถกางออกมาแล้วแต่การใช้งานและหากไม่ได้ใช้งานสามารถพับเก็บไว้ในที่พักแขนซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่นั่งบนเครื่องบินนะครับด้านล่างที่พักแขนทั้งคู่มีช่องเก็บของที่เปิดปิดได้พร้อมพอร์ต USB-C ซึ่งฝั่งซ้ายรองรับการจ่ายไฟสูงสุดที่60 วัตต์ด้านบนมีลำโพงตะขอแขวนเสื้อไมโครโฟนไฟแบบสัมผัสและช่องแอร์และแถบไฟแอมเบียนไลท์ระหว่างที่นั่งแถวหน้าด้านล่างมีช่องเก็บของที่เปิดปิดได้2ช่องบนมีพอร์ต USB-A และ HDMI ในการเชื่อมต่อจอหลังในการทำงานหรือความบันเทิงและกล้องเพื่อใช้งานวิดีโอคอลข้างจอหลังและสำหรับพื้นที่ที่นั่งแถวหน้าสุดนะครับหรือว่าแถวของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะอันนี้ผมนั่งในตำแหน่งคนขับซึ่งพี่คนขับเขาสูงประมาณผมนะไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับเล็กรูมของผมเนี่ยจะยังเหลือประมาณเกือบคืบนะสามารถปรับได้นะเป็นการปรับไฟฟ้าได้หมด8ทิศทางเลยนะครับนั่งด้านหน้าเนี่ยประตูถ้าสังเกตนะจะเห็นได้ว่ามันเปิดออกไปค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือมุมที่เปิดก็ถือว่าเยอะเลยทำให้พื้นที่ที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับพื้นที่ที่นั่งถือว่าทำมาได้ดีเลยนะฮะผมเหลือเฮดรูมเนี่ยก็ประมาณเกือบศอกเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับแถว2ฉะนั้น MPV คันนี้เนี่ยคนที่มีรูปร่างใหญ่ตัวสูงไม่มีปัญหาเลยนะครับในการมาใช้งานหรือว่าเป็นผู้โดยสารเองเนี่ยถือว่าจัดพื้นที่มันได้ดีมากนะฮะที่บังแดดนะครับมีแผ่นปิดกระจกแล้วก็มีไฟมาให้ด้วยนะฮะเวลามาบังด้านข้างแล้วเนี่ยจะเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะประมาณแบบฝ่ามือแบบแผ่ออกมาเนี่ยนะครับจะเหลือพื้นที่แกลบตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะภายในเนี่ยหรูหราเลยเดี๋ยวจะมาให้ดูรายละเอียดนะว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับด้านหน้ามีกระจกหลังคาผืนเล็กพร้อมม่านที่เปิดปิดได้และด้านบนกระจกมองหลัง
มีชุดควบคุมไฟแบบสัมผัส ปุ่มเรียกขอความช่วยเหลือ SOS ปุ่มเปิดปิดประตูหลังทั้งคู่ และปุ่มเปิดปิดม่านหลังคาด้านหน้า พร้อมกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ด้านล่างมีช่องชาร์จไร้สาย และ NFC ชุดควบคุมการขับขี่ และที่วางแก้ว 2 ใบ สำหรับกุญแจเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านหน้าเป็นโลโก้ ด้านหลังเป็นการควบคุมต่างๆ ถัดลงมาเป็นที่เก็บของตรงกลาง ข้างในมี USB-C ให้อีก 2 ช่อง และช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์ ตรงกลางด้านล่างมีพื้นที่เก็บของอีกเล็กน้อย และกล่องเก็บของหน้าผู้โดยสารด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มสัมผัสแฮปติกด้านซ้ายและขวา ประตูฝั่งคนขับควบคุมหน้าต่างได้ทั้ง 4 บาน และมีที่เก็บของอีกเล็กน้อยด้านล่าง การปรับที่นั่งเนี่ยจะมีการปรับลัมบาร์ซัพพอร์ตหรือการรองรับลำตัวตรงนี้ด้วยนะฮะขามาเนี่ยคุณพี่คนขับเขากดเนี่ยตัวเนี้ยโหดใช้ได้เลยนะเพราะว่าถ้าไปวิ่งแข่งกันกับรถไซส์เดียวกันที่เป็นรถน้ำมันผมก็มั่นใจว่าตัวเนี้ยยังไงก็กินขาดนะครับ และระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารแบบจัดเต็ม จอแสดงผลหลังพวงมาลัยขนาด 10.25 นิ้ว จอควบคุมกลางขนาด 15.4 นิ้ว จอด้านหลังขนาด 15.6 นิ้วพับเก็บด้วยไฟฟ้า พร้อมการประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8155 ระบบคำสั่งเสียง AI และ Seeker OS และลำโพง 14 ตัวรอบคันของ Yamaha ทั้งยังมีลำโพงบนที่พักศีรษะคนขับ และผู้โดยสารแถว 2 รวมทั้งหมดอีก 6 ตัวสำหรับการช่วยเหลือการขับขี่นั้นก็มาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูง 8 ล้านพิกเซล 7 ตัว ซึ่งตรวจจับระยะได้สูงสุด 600 เมตร กล้องมองภาพรอบทิศทาง 2 ล้านพิกเซล 4 ตัว กล้องตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ 1 ตัว เรดาร์ระยะไกลพิเศษ 250 เมตร 1 ตัว เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกรอบคัน 12 ตัว และใช้แกนประมวลผลของ Mobileye IQ5S 2 ตัว ซึ่งใช้สถาปัตยกรรมขนาด 7 นาโนเมตร ประสิทธิภาพสูง จึงให้ความสามารถในการประมวลผลที่ทรงพลังในการช่วยเหลือการขับขี่ซึ่งสามารถอัปเกรดผ่าน OTA ได้ในอนาคต สีตัวถังมีให้เลือก 4 สีคือ สีขาว สีสตาร์ซิลเวอร์ สีน้ำเงิน และสีดำ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีกระจังหน้าจากสีเดียวกับตัวถังเป็นสีโครงเงาได้ ในราคา 8,000 หยวน หรือประมาณ 40,000 บาท ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมให้ฟรีอยู่ครับ ส่วนสีภายในนั้นมี 3 สีคือ บล็อกขาวคอนโซลเทา บล็อกขาวคอนโซลน้ำเงิน บอร์ดดำคอนโซลดำ และราคาขายในจีนนั้น รุ่น V ราคาเริ่มที่ 499,000 หยวน หรือประมาณ 2,500,000 บาท หากเลือก 120 นิ้ว เพิ่มเงินอีก 15,000 หยวน หรือประมาณ 75,000 บาท และจะมาพร้อมยางที่อุดรอยรั่วได้เอง และล้อทั้ง 2 ขนาด มี 2 ลายให้เลือกเหมือนกัน ส่วนรุ่นมี ราคาเริ่มที่ 588,000 หยวน หรือประมาณ 2,946,000 บาท ไม่สามารถเปลี่ยนล้อ 20 นิ้วได้ โฮมชาร์จเฟสเดียว 7 กิโลวัตต์ราคาเริ่มที่ 5,999 หยวน หรือประมาณ 30,000 บาท โฮมชาร์จ 3 เฟส 11 กิโลวัตต์ราคาเริ่มที่ 7,299 หยวน หรือประมาณ 36,600 บาท ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงราคาเริ่มที่ 15,000 หยวน หรือประมาณ 75,000 บาท และระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงสุดราคาเริ่มที่ 35,000 หยวน หรือประมาณ 175,000 บาท ซึ่งตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่นให้ใช้ฟรีชั่วคราวทั้งคู่อยู่ครับ และลูกค้าได้รับสิทธิ์การรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่ ระบบขับเคลื่อน และระบบไฟฟ้าแรงสูง ตลอดอายุการใช้งานในเงื่อนไขที่กำหนด ส่วนการรับประกันตัวรถจะอยู่ที่ 6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทดสอบการขับขี่ของ Seeker 009 นะฮะเดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บความรู้สึกไปเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเนี่ยเห็นไหมครับอัตราการตอบสนองดีมากเลยเพราะตอนนี้เราขับกำลังเข้าโค้งอยู่นะฮะแล้วอัตราเร่งเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะมีความเร็วที่ค่อยๆไต่ขึ้นไปฉะนั้นเวลามีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งอยู่เนี่ยก็จะไม่รู้สึกเวียนหัวหรือว่ามีอาการเมารถเท่าไหร่นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาทำมาได้ตอบโจทย์กับการใช้งาน MPV กับผู้ใช้ในทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ตามนะครับตัวนี้นะครับจะไม่มี HUD เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ความลาดของกระจกด้านหน้าเนี่ยมันจะทำให้มีการติดตั้งอะไรเงี้ยอาจจะต้องติดตั้งพวกกระจกอะไรเพิ่มเติมนะครับฉะนั้นการดูข้อมูลต่างๆ ก็จะดูจากจอด้านหน้าข้างหลังพวงมาลัยได้เลยนะฮะซึ่งถ้าคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นจอด้านหลังพวงมาลัยแล้วก็จะมีกล้อง DMS อยู่ตรงนี้นะครับเวลาคุณมีอาการเมื่อยล้าอะไรเงี้ยเขาจะเตือนคุณนะว่าเฮ้ยตื่นได้แล้วนะเพราะว่าจะเป็นการตรวจสอบคนขับไม่ให้คนขับเมื่อยล้านะแล้วก็จอควบคุมหลักอยู่ตรงนี้นะฮะตัวที่เราได้ทดลองเนี่ยยังเป็นตัว pre-production นะฉะนั้นซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างซึ่งใช้ได้ไม่เต็ม 100% แต่ว่าตัวที่เป็น production เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ทุกอย่างครบนะครับอย่างเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยในตัวที่เป็น production เนี่ยน่าจะมีให้ใช้กันนะครับตอนนี้ก็จะมีแต่ภาษาจีนอย่างเดียวนะรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นมอเตอร์คู่แล้วก็ระยะวิ่งเนี่ยอยู่ที่702กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน CLTC ฉะนั้นถ้าเกิดวิ่งในสภาพจริงเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศความเร็วที่ใช้แล้วก็พื้นที่ลักษณะการใช้งานก็จะมีผลกับระยะรวมเวลาเราวิ่งนะฮะฉะนั้นสมมุติเราไปวิ่งในเมืองหนาวๆเนี่ยก็อาจจะได้ระยะทางที่ลดลงนะครับหรือใช้ความเร็วสูงๆวิ่งขึ้นเขาก็จะได้ระยะทางที่ลดลงอันนี้แล้วแต่สภาพการใช้งานแล้วก็อุณหภูมินะครับ Seeker AD นะครับก็จะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ Seeker นะฮะซึ่งรุ่นที่ทำตลาดจริงๆส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ตัวนั้นครบนะสำหรับรุ่นทดสอบในวันนี้ทุกคนได้เห็นรุ่นนี้เป็นครั้งแรกๆเลยนะฮะมีสื่อไม่กี่เจ้าเท่านั้นนะครับที่ได้มาทดสอบการขับในวันนี้นะครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับแต่รุ่นที่ส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ทุกอย่างมาให้ครบตัวนี้ยังเป็นรุ่นที่ทดสอบอยู่นะฮะแต่จากการขับขี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าขับสบายมากไม่ได้รู้สึกว่าคือผมเริ่มหัดขับรถจากรถ6 ล้อนะทีนี้พอมาขับคันนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนขับรถใหญ่แต่มันควบคุมง่ายนะครับขับสบายเยี่ยมเดี๋ยวจะทดสอบการเร่งเล็กน้อยนะครับเนี่ยอันนี้เร่งเบาๆนะเล่นแบบไม่ได้ไปเยอะนะครับก็ยังตอบสนองได้ดีนะครับและถ้าเทียบความรู้สึกนะฮะก็คือขับเซดานมาขับ SUV ก็จะเพิ่มความรู้สึกว่ามันมั่นคงในการขับมากขึ้นแล้วถ้าถัดจาก SUV มาขับ MPV ก็จะเพิ่มระดับความมั่นคงขึ้นไปอีกนะครับฐานล้อที่ยาวมากขึ้นขนาดมีตัวรถที่ใหญ่มากขึ้นก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความบึกบึนมีความมั่นคงมากขึ้นนะตามรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเวลาวิ่งที่ความเร็วต่ำอยู่ในถนนในหมู่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเสียงเตือนคนเดินถนนได้นะก็ปรับระดับได้3ระดับนะฮะหรือจะปิดก็ได้แต่ผมก็แนะนำว่าใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่เนี่ยให้เปิดฟีเจอร์นี้ไว้นะครับเพราะว่ามันก็ยังไงก็ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ท้องถนนแล้วก็คนเดินถนนด้วยนะครับระบบเสียงภายในเนี่ยผมจะไม่เปิดแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะฟังกันไม่ได้ยินนะฮะเวลาพูดไปเดี๋ยวไม่ได้ยินจะใช้ระบบเสียงของ Yamaha นะฮะเพราะนั้นก็อย่างที่รู้กันของ 001 ก็ใช้เหมือนกันนะฮะเสียงก็ดีเลยแต่สำหรับ Seeker 001 เนี่ยเขาใช้ลำโพง12 ชุดแต่ตัวเนี้ย20 ชุดเลยนะฮะโอ้โหก็คือรอบคันเลยตั้งแต่แถวหน้าไปจนถึงแถว3เลยก็จัดเต็มในเรื่องของความบันเทิงเหมือนกันนะครับระบบเสียงดีมากจะแซงรถนี่นะคือเวลาจะแซงจะทำความเร็วเนี่ยกดปุ๊บมาแต่มาแบบไม่ได้กระชากมาแบบนิ่มนวลนะครับแล้วเวลาเบรกนะเนี่ยเบรกก็จะมีความนิ่มนวลเหมือนกันนะคือจับหยุดแต่มันจะไม่กระชากแบบหัวคนนั่งด้านหลังไม่กระแทกเบาะด้านหน้านะมันจะมีความนิ่มนวลในการเบรกแต่หยุดสนิทนะแล้วก็เร่งตอบสนองค่อนข้างดีไฟแดงนะเบรกเนี่ยเราเบรกได้สมูทกว่าคันนี้คันนี้มันยังวิ่งไปต่อเห็นไหมครับคือการเบรกของตัวนี้มีความนิ่มนวลผมยังทิ้งระยะกับคันหน้าเนี่ยเลยค่อนข้างเยอะเลยนะด้านหน้าก็จะเป็นจอหลักเวลาขับเนี่ยเราก็จะใช้จอนี้ในการดูนาวิเกเตอร์และอื่นๆนะการควบคุมแอร์ทุกอย่างเกี่ยวนี้หมดนะการควบคุมต่างๆก็จะอยู่ตรงหน้าคอนโทรลนี้หมดนะความบันเทิงก็จะอยู่อย่างนี้เหมือนกันสังเกตไอคอนก็จะเป็นไอคอนของ 009 นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดเป็น 001 ก็จะเป็น 001 รายละเอียดในการออกแบบเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ครบมาจนถึง UI เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นไอคอนของ 009 เหมือนกันเห็นไหมและสำหรับคันนี้นะครับอัตราการเก็บเสียงเนี่ย NVH ของคันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าในระดับความเร็วที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยฮะ
สียงรบกวนภายในมีแค่64เดซิเบลเองซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับการวัดค่า NBS เนี่ย120กิโลเมตรต่อชั่วโมง64.5เดซิเบลนะครับฉะนั้นตัวนี้วิ่งทางด่วนหรือวิ่งความเร็วสูงๆเนี่ยก็เสียงรบกวนจากข้างนอกเข้ามาจะน้อยมากนะฮะและตัวนี้นะครับวงเลี้ยวในการตีวงเลี้ยวเนี่ยกับรถเนี่ยฮะจะอยู่ที่แค่ 6.2 เมตรเองนะคือรถขนาดความยาวขนาดนี้นะครับถ้าดูอย่างพวกแบบรถเซดานทั่วไปเขาอยู่ประมาณ5เมตรกว่านะตัวเนี้ย6เมตรนิดๆแต่เนื่องด้วยขนาดความยาวของมันเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับฉะนั้นการตีวงเลี้ยวของคันนี้ก็ไม่ได้แย่เลย 6.2 เมตรเท่านั้นนะนี่นะเดี๋ยวเราจะมาลองกับรถนะกับรถอย่างที่ผมบอกนะครับมันใช้วงเลี้ยวเนี่ยการตีวงเลี้ยวกับรถแค่ 6.2 เมตรนะฮะนี่นะนี่ MPV คันใหญ่ขนาดนี้นี่กลับมากินไม่ถึง2เลนนะครับตัวนี้ต้องถือว่าการตีวงเลี้ยวเนี่ยมันแคบมากตัวนี้เนี่ยระบบช่วยเหลือการขับขี่แล้วก็ระบบการควบคุมด้วยเสียงเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า EVA นะฮะเวลาจะเรียกเขาก็ต้องเรียกว่า Hey EVA นะเขาก็จะแบบขึ้นมาฟังคำถามอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องดูว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับปกติแล้วเนี่ยเข้าไปตลาดไหนก็จะมีการซัพพอร์ตของประเทศนั้นๆนะครับเช่นอย่างโอราไปเมืองไทยเขาก็จะฟังภาษาไทยได้นะฮะ BYD ตอนนี้ก็น่าจะกำลังพัฒนาอยู่นะครับ MG เขาก็มีภาษาไทยถ้าZeekrเองเขาไปทำตลาดข้างนอกเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับตลาดนั้นๆนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องในอนาคตแต่ผมก็ลุ้นนะว่าอยากให้เขาไปทำตลาดนอกจีนแล้วถ้าเป็นไปได้อะไปทำตลาดที่เมืองไทยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากฟีดแบ็กนี้ไปทางผู้บริหารของ Zeekr นะครับเผื่อเขาจะพิจารณานะครับแต่เขาก็บอกคร่าวๆว่าการไปทำตลาดนอกจีนเนี่ยไปที่ยุโรปจะง่ายสุดซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าไปที่ยุโรปเนี่ยมันก็จะง่ายเพราะว่าพวงมาลัยซ้ายเหมือนกันนะครับระบบมาตรฐานการทดสอบความปลอดภัยของ China NCAP กับยุโรป NCAP มันก็ใกล้เคียงกันฉะนั้นการไปทำตลาดที่ยุโรปเลยเนี่ยการปรับเปลี่ยนจะค่อนข้างน้อยนะครับก็เพิ่มเติมแค่ซอฟต์แวร์แล้วก็อย่างอื่นที่รองรับในประเทศนั้นๆนะครับแต่ก็หวังว่าเขาจะทำพวงมาลัยขวาแล้วไปเมืองไทยเหมือนกันนะคันนี้ผมว่าขับแล้วชอบคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเขาก็น่าจะชอบประมาณนี้นะครับนี่ทุกคนสังเกตไหมด้านหน้านี้จะเป็นโรโบแท็กซี่นะครับของไปตู้อพอลโลนะขับเอง 100% นะครับแต่ว่าเขายังมีคนนั่งอยู่นะเขาไม่ใช่ว่าไม่มีคนขับนะครับความรู้สึกตอนขับณตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าใครที่มีครอบครัวนะฮะมีเด็กๆคุณพ่อคุณแม่นะใช้คันนี้ตอบโจทย์นะครับการนั่งเนี่ยสบายแถว2แถว3ก็นั่งสบายนะตอนขามาเนี่ยผมนั่งแถว2นะฮะเบาะก็จัดเต็มทุกอย่างมีระบบนวดอุ่นนะครับเป่าลมนะมีครบหมดปรับเอนนอนได้ถึงแม้ว่าเบาะตอน2จะเอนนอนไม่เรียบก็จริงแต่ว่าก็นอนในตำแหน่งที่นอนได้สบายเลยนะเบาะตอน3เนี่ยปรับเอนเรียบได้หมดแล้วก็นอนได้เลยเหมือนกันนะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไม MPV ถึงเป็นตลาดที่กำลังจะบูมในประเทศจีนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงแล้ว MPV ที่อยู่ในตลาดก็ยังเป็น MPV เจ้าตลาดบ้านเราเหมือนกันนะฉะนั้นการเข้ามาทำตลาดของไม่ว่าจะเป็นทั้งZeekrเองแล้วก็แบรนด์อื่นๆที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในตลาดของ MPV เนี่ยจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย3 2 1เมื่อกี้ขึ้นไปถึงเกือบ70เลยนะมันจะไม่ได้แบบปูนแล้วหัวผมชนด้านหลังนะมันจะอยู่ในลักษณะที่นิ่มนวลอยู่นะครับเบรกก่อนถึงเส้นนะครับนิ่มนวลเมื่อกี้ผมถามในทีมที่นั่งด้านหลังนะครับเขาบอกว่าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะเพราะมันนิ่มนะครับถึงแม้ว่าเราจะเบรกหรือเราจะเร่งเนี่ยมันจะอยู่ในอัตราการเร่งและอัตราการเบรกที่เหมาะสมและคอมฟอร์ตที่สุดนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยตัวนี้ก็ต้องถือว่า Zeekr 009 เป็นรถที่ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มครอบครัวหรือบริษัทที่หา MPV ล้ำๆใช้สักคันสามารถทำงานจากในรถได้ประชุมได้หรือออกไปผจญภัยกับครอบครัวเมื่อมีโอกาสซึ่งตลาดกลุ่มนี้เริ่มเติบโตขึ้นมากในประเทศจีน Zeekr ยังมีแผนสำหรับรถรุ่นใหม่ๆในปีหน้าและปีถัดๆไปครอบคลุมหลายเซกเมนต์มากขึ้นซึ่งถ้าเรามีโอกาสจะจัดมาให้ทุกคนได้ชมกันแน่ครับไม่พลาดแน่นอนขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ